That's it คือจะไหวไหมเนี่ยทั้งเทปเนี่ยดูปากเขาพูดเนี่ย That's it ไอ้นึกว่าอยู่โตที่ต่างประเทศแล้วเนี่ย I know อยู่โตที่ไหนวัดหนองเมือด and he just gotta have like big hands I really like Hello and welcome to I Can Teach Welcome ค่ะคุณจอนค่ะสวัสดีค่ะ Thank you for having me Of course babe Welcome So what are we doing today Well from how you dress I don't think we're gonna talk about something else besides sex นะคะเป็นแขกที่ให้เกียรติรายการแล้วแต่งตัวมาตรงธีมที่สุด brief มาว่าต้องเซ็กซี่ให้เหมือนติช่าสุดๆก็เลยแบบเอาเลยเต็มที่เลยอย่ามันไม่ถูกเลยอะ Okay babe I'm gonna ask you just easy questions จะถามอยู่คำถามเขินจังมันไม่เชื่อเลยอะไอไม่เชื่ออยู่เลยนะเมื่อกี้มึงไม่เชื่อเลยนะเขินจังHow do you know about sex for the first time? I saw it on TV. Wait, is it porn? Soap opera, where the main character go like this, and then the other person go. Like this เหมือนกับล้มคือพระเอกล้มใส่นางเอกแล้วก็กลายเป็นเซ็กแล้วก็จูบกันแล้วก็ได้กันคือเขาไม่ได้ข่มขืนใช่ปะไม่ได้ข่มขืนอะไรเลย เรื่องอะไรจำได้ไหมจำไม่ได้แต่รู้แค่ว่าตื่นเช้ามาผู้หญิงก็คือจะห่มผ้าอยู่อย่างนี้แล้วทุกอย่างตรงนี้เปื้อนไปหมดเลยแล้วก็บอกว่าเมื่อคืนคุณทำอะไรฉันลงไปนั่นคือเป็นเซ็กในความคิดของเราแล้วเราคิดว่าเขาทำอะไรในผ้านั้นคือเขาไม่เจ็บเด็กบางคนเด็กบางคนเรานึกว่าคนเอาตัวทับกันแล้วหมุนตัวถ้าเกิดไม่หมุนไม่มีเซ็กนะต้องหมุนตัว right so like you คิดว่ามันเป็นยังไงเซ็กตอนนั้นเขาเข้าใจตอนนั้นในความคิดไอคิดว่าอ๋อก็คือเขาก็แค่แบบเสื้อผ้าหลุดลุ่ยแก้ผ้าแล้วก็เหมือนแบบทัชต้องตัวกันแค่นี้ก็คือเซ็กส์แล้ว That's it คือจะไหวไหมเนี่ยทั้งเทปเนี่ยดูปากเขาพูดเนี่ย That's it แล้วอยู่คิดว่าเด็กมันเกิดมาได้ยังไงเอาจริงๆคือตอนนั้นมันก็เหมือนแบบคนทั่วไปที่คิดนั่นแหละตอนเป็นเด็กอะคิดว่าแบบสวรรค์เขาส่งลงมา ใส่ลูกโป่งแล้วก็มาวางไว้หน้าบ้านของ Daddy and Mommy อยู่ไม่มีน้องใช่ไหมNo เพราะว่าไอเนี่ยแบบโตที่ไทยเกิดที่ไทยไงก็เลยแบบไอนึกว่าอยู่โตที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยI know อยู่โตที่ไหนวัดหนองเมือดที่ฉันเรียนโรงเรียนวัดหนองเมือดแล้วคือการสอนแบบเซ็กอะไรเงี้ยอาจจะแบบยังไม่โอเปนอะไรมากยังไม่ได้เปิดอะไรมากฉันเลยรู้มาแค่นี้แหละไม่งั้นเราขนาดมีว่าโรงเรียนวัดเขาจะสอนเพศได้ยังไงอะอันนี้คือเมืองพุทธโรงเรียนวัดอยู่ในวัดเขาสอนเพศศึกษาหรือสุขศึกษาไหมสอนได้แต่ไม่เยอะแบบกรุบกริบโอเค what is กรุบก็แบบว่าเด็กผู้หญิงต้องใส่กระโปรงยาวๆแล้วส่วนแบบเด็กผู้ชายก็คือจะต้องแบบถืออีเหรียญไปแบบฟันอะไรแบบนี้แค่นั้นนี่คือเพศศึกษาเหรอ ก็คือจะแบบไม่ได้แบบมีการสอนคอนดอมหรืออะไรแบบนี้ไม่ได้โอเปนอะไรมากใช่เราก็จะไม่มีความรู้อะไรกันมากซึ่งคนในหมู่บ้านฉันก็มีหลายคนที่อาจจะแบบท้องก่อนวัยอันควรเพราะว่าไม่รู้ว่าเซ็กมันคืออะไรเพราะว่าพอเราโตอะหล่อนเราเริ่มโตอะอวัยวะเพศเรามันร้อนรุ่มกันเองแล้วพอเราไม่รู้จักการป้องกันปุ๊บมันร้อนรุ่มมันก็เข้าไปหากันมันมาชนกันแล้วก็ทำให้ทุกคนแบบอาจจะท้องอะไรแบบนี้หลายคนอาจจะท้องอะไรแบบนี้ Fun fact ปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาท้องก่อนวัยอันควรปัญหาท้องก่อนวัยอันควรเนี่ยเกิดขึ้นในสังคมไทยมาโดยตลอดอาจจะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นค่านิยมเรื่องเพศของวัยรุ่นการขาดความรู้ในการป้องกันรวมถึงเสพสื่อที่มีผลต่อการยั่วยุให้เกิดอารมณ์โดยขาดวิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะซึ่งปัจจัยสำคัญเนี่ยที่ทำให้เกิดปัญหาที่มีอยู่หลายข้อเช่น 1. ทัศนคติของวัยรุ่นเพราะเด็กบางคนเนี่ยยังขาดความเข้าใจเรื่องเซ็กส์บางคนเนี่ยมองว่าเป็นกิจกรรมสนุกๆโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงผลลัพธ์ที่ตามมา 2. การเสพติดเครื่องดื่มมึนเมาทำให้ขาดสติแล้วก็นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ในที่สุดค่ะ 3. ขาดความรู้เรื่องการป้องกันเพราะในบางสังคมเนี่ยไม่มีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำแล้วก็ยังมองว่าเซ็กส์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรพูดถึงทำให้เด็กไม่มีความรู้ในการป้องกันตัวเอง 4. สังคมรอบข้างสิ่งแวดล้อมครอบครัวปิดกั้นในการให้คำปรึกษาเรื่องเซ็กส์หรือได้รับคำแนะนำที่ไม่เหมาะสมกับวัยนะคะก็สามารถทำให้เกิดความเสี่ยงในการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรก็ได้ค่ะแล้วเธอมารู้จริงๆตอนไหนอายุเท่าไหร่ได้ที่มันรู้ว่ามันคืออย่างนี้ตอนที่ฉันเริ่มจะดูหนังฝรั่งเธอก็ได้จากหนังนะเธอก็ยังไม่ได้จากโรงเรียนเลยตอนนี้เป็นแบบหนังแบบที่เป็น high schoolers อะไรแบบนี้เนาะ
เขาก็จะ ไม่ได้ฉันอยากรู้อายุเธอฉันจะได้เดาถูกว่าเธออยู่ในยุคเดียวกับฉันไหม Yeah. How old are you babe 30 Okay around the same แปลว่าเราเติบโตมา How old are you 29 Okay 1994 95 Okay that's 28 That's 29 already Okay ว่าแล้วกูมาเจอคนที่ว่ากว่าไปไม่ถูกเลยทุกคนแล้วแม่ขำว่าตอนเด็กๆฉันเคยพูดสำเนียงนี้ตอนไปตลาด ไปไหนนะ แล้วเล่าให้ฟังคือเราตอนเด็กๆใช่ปะ Yeah เราไปอยู่สวีเดนมาประมาณปี2 ปี Yeah เรากลับมาอยู่ภูเก็ตตอนนั้นเราอายุประมาณแบบแบบ10 กว่าปีใช่ไหม Yeah แล้วเราแบบมีความอยาก go inter Yes เราจะใส่อย่าแล้วตอนนั้นคุณ10 ปีแล้วตอนนั้นนะไม่ใช่ตอนนี้นะ10 ปีแล้วตอนนั้นอะแล้วเราก็เลยแบบฉันไปอยู่เมืองนอกมาเดี๋ยวฉันจะพูดไม่ชัดคือตอนนั้นขอโทษทีคือตอนนี้เราเข้าใจว่ามันอาจจะแปลกแต่ว่าตอนนั้นเราคิดว่ามันคูลแล้วเราก็ไปพูดไม่ชัดในตลาดเลยนะใช่แล้วเราก็ไปสั่งอาหารแล้วก็พูดเหมือนกับแบบว่ากินอันนี้ได้ไหมคะไม่กินแผะนะคะกินแผะไม่เป็น and I was like that in ตลาดแล้วกูพูดไทยชัดมากนะที่จริงอ่ะคือชัดแบบไม่ได้ชัดขนาดแต่ชัดแบบเวอร์ชันที่มันชัดอยู่อ่ะแล้ววันต่อมาแม่มาเดินด้วยแล้วการละครทีนี้จะพูดชัดต่อหน้าแม่ไม่ให้อายแม่ Right หรือจะไม่อายคนในตลาดเลือกอันไหนเลือกที่จะพูดกระดาษเลยเขาถามว่าหนูเอาเผ็ดไหมคะไม่คือเผ็ดค่ะแล้วแม่อย่างเงี้ย what the กูพูดไม่ชัดตอนไหนแม่เป็นคนอีสานแล้วกินปลาแดกเป็นแล้วแม่ก็คือแบบเขาช็อกในความสามารถในการ acting ของเราอะแล้วสิ่งที่พอเรามาเจอที่นี่แล้วพอยูพูดอย่างเงี้ยแม่เราหยุดขำไม่ได้ไงเพราะแม่เราจำได้เลยเหมือนกับติช่ามาเจอตัวเองอะคือไม่รู้ทำไมเราหยุดมันไปแล้วที่จริงมันแบบ fabulous มากอย่าหยุดต้องมาอีก อยากจะถามยูว่า Yes ความอินเตอร์มันเข้ามาในแบบ spiritual inside of you ตอนไหนฉันเริ่มโตแล้วจากที่โรงเรียนวัดอะไรฉันก็เริ่มโตฉันก็มีความรู้สึกว่าฉันอยากมีแฟนแล้วถ้าฉันจะไปทำตัวธรรมดาต๊อกต่อยแบบเดินธรรมดาอย่างเงี้ยผู้ชายเขาไม่มองฉันสิทำไมอ่ะเธอก็สวยนี่แต่ว่าฉันจะต้องให้มันเด้งขึ้นมาอีกโอเคยังมันไม่พอฉันก็เลยไปเรียนรู้จาก YouTube แต่งหน้าแต่งตัวอะไรกันยังไงซึ่งตอนนั้นก็เป็นใครเป็นไม่ได้อายจังKylie Jenner yeah ซึ่งKylie Jenner ตอนนั้นคบกับไทก้าอยู่แล้วคนที่ฉันแอบชอบก็เป็น a black man he's a black man ฉันก็ชอบเขาฉันก็เลยแบบเธอไปแอบชอบเขาที่ไหนยังไงอ่ะเธอไปเจอเขายังไงอ่ะ You wanna know that? Let me tell you about it มันเป็นแอปที่แบบเหมือนกับว่าคนเขาชอบมานัดเจอกันก่อนที่เราจะเข้าไปในกลุ่มเราจะใช้แฮชแท็กสมมุติว่าติช่าชอบไปแบบนิวยอร์กอะไรแบบนี้นิวยอร์กยูก็จะแบบแฮชแท็กไปนิวยอร์กเพื่อไปหาคนที่เขามีความสนใจในด้านนิวยอร์กเหมือนกันฉันชอบคนดำใช่ไหมจะชื่ออะไรอ่ะแฮชแท็กเธอคืออะไรฮิปฮอปแต่ก็ต้องแฮชแท็กฮิปฮอปฉันแฮชแท็กไปปุ๊บฉันก็ไปเลื่อนดูสมาชิกเลยว่ามีใครที่มันพอที่ฉันน่ะจะเป็นสเปคฉันได้บ้างพอฉันไปเจอผู้ชายคนนี้ปุ๊บฉันหยุดฉันก็กดเข้าไปแต่คำทักฉันมันยังธรรมดาอยู่นะฉันอายจังเพราะว่าเธอมันยังเด็กอยู่ What did you say Hi handsome how are you ธรรมดาปะธรรมดาแต่ว่ามันก็ยังมี attitude นะเธอผู้หญิงหลายคนแค่แบบให้เฉยๆอุ้ยให้เฉยๆไม่ได้ไงเธอก็อัปเกรดมาแล้วนะฉันก็อัปเกรดมาแล้วนิดนึงเนาะแล้วเขาก็แบบบอกว่าฉันน่ะจะต้องเป็นแบบ catfish แน่เลยเขาไม่เชื่อว่าเธอสวยเหมือนในรูปเธอจริงๆไม่ได้ยังมาพูดเขากลัวเขาโดน catfish เพราะว่าเธอสวยกว่าที่เธอจะมาคุยกับฉันหรือเปล่า Yeah that's what he said and then he just asked for like วิดีโอถ้างั้นเธอวิดีโอมาให้ฉันนิดนึงแบบขยับได้เลยแบบนี้นิดนึงให้รู้ว่าจริงหน่อยฉันก็เลยส่งไปแบบแบบนี้ Yeah after that then we got on Skype together คราวนี้ก็คุยยาวแล้วแต่ละวันอ่ะเราก็เปลี่ยนลุคไปเรื่อยเดี๋ยวก็ไปดัดผมมั่งเดี๋ยวก็ไปตัดผมหน้าม้าแล้วก็ไปทำสีผมประเด็นเขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะไปเปลี่ยนเยอะขนาดนี้เพื่อให้เขาสนใจในตัวเราเยอะๆเพราะว่าเขาเป็นสเปคเราเวอร์สเปค what's your type babe let me tell you about it So my type, like first thing, like bottom line, at least, you just gotta be intelligent. That's it. Okay.
smart man ใช่ค่ะเพราะว่าพอ you เป็น intelligent ปุ๊บอย่างอื่นมันก็ตามมาเอง you ก็จะ treat me right you ก็จะเป็นคนดีแล้วก็ treat friend ที่สหายอะไรแบบนี้ดีไปเองเพราะว่าคุณเป็นคนอันนี้แล้วไงเพราะว่าที่แบบคุณคิดได้อะเนาะ right and then you just gotta be a little tall yeah just a little tall Yeah. how tall are we talking 182อะไรอย่างไหมอย่างงี้ 182 at least อะไรแบบนี้ just a little bit tall just a little tall yeah and he just gotta have like big hands yeah เพราะว่า he can grab and take care of you and protect you yeah just for taking care nothing much nothing much we don't ask much big hand yeah just big hand so when you ask him on Skype you be like hi yeah and he had to do this yeah he just do that Fun fact มายาคติคนผิวสีจูใหญ่ รู้หรือไม่ว่าคนยุโรปเนี่ยคือผู้สร้างมายาคติเรื่องที่น้องชายของคนผิวสีเนี่ยซึ่งเริ่มมาจากชาวยุโรปเนี่ยวาดภาพชายผิวสีในแถบแอฟริกาช่วงล่าอาณานิคมแล้วก็ล่าทาสเนื่องจากชาวยุโรปเชื่อว่าคนผิวสีเนี่ยมีอวัยวะเพศที่ใหญ่โตเกินมาตรฐานซึ่งในตอนนั้นชาวคริสต์มุ่งเน้นควบคุมพลังทางเพศมากๆการที่ผู้ชายเนี่ยมีพลังทางเพศมากเกินไปต้องใช้อำนาจในการควบคุมเสมอพูดง่ายๆก็คือภาพของคนผิวสีที่มีน้องชายใหญ่เนี่ยคือภาพที่ชาวคริสต์ยุโรปสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าคนผิวสีมีพลังทางเพศที่ล้นหลามและต้องถูกควบคุมนั่นเองค่ะทำให้กลายมาเป็นความเชื่อว่าคนผิวสีเนี่ยไม่สามารถควบคุมพลังทางเพศของตัวเองได้ทำให้ยุคนั้นเนี่ยสาวๆหลายคนก็กลัวที่จะมีเซ็กส์กับคนผิวสีนั่นเองและทัศนคติเหล่านี้และความคิดของคนทั่วโลกนะคะก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาค่ะทำให้ปัจจุบันนะคะสังคมโลกเนี่ยมองเรื่องขนาดของน้องชายของคนผิวสีเป็นปกติทางพันธุกรรมค่ะเห็นว่ายูกับ Yeah. you กับ Ali Yeah, Ali Ellie. Black Ali sorry Ali baby. you're from the same place Yeah. and then you have แบบ attitude แล้ว agreement ว่าจะออกไปจากนี้ต้องมี feel inter yesมันเริ่มจาก CD หรือมันเริ่มจากไหนว่าทำไมสองคนนี้คือได้ฟีลแบบฝรั่งจริงๆใส่ฟอจริงคือจุดเริ่มต้นเลยอ่ะมันเริ่มมาจากไฮไฟฟ์ก่อนมันก็เหมือนตอนนี้แหละหล่อนตอนนี้เราก็แบบ Instagram ใช่ไหมเราก็แบบอยากอัพรูปให้แบบได้ลงได้ไลค์ก็มีโฟโต้ชูต ๆ yeah แต่ว่า ต้องชูเลยเหรอใช่โฟโต้ชูตไฮไฟฟ์ตอนนั้นคือโฟโต้ชูตเราไปที่บ้านเอลี่ก็คือบ้านเอลี่ก็จะมีแบบเพื่อนหลายคนมารวมกันแล้วแต่ละคนก็คือจะมีแบบ personality ไม่เหมือนกันตอนนั้นนะทุกคนเป็นกามิกาเซ่แล้วเราก็ไปหาเสื้อผ้าแบบไม่รู้ว่าไปหามาจากไหนอ่ะแต่รู้ว่าไม่ได้ไปซื้อแน่นอนเพราะว่าไม่มีใครมีเงิน ไม่รู้ว่าไปหากันมาจากไหน ทีนี้คุณตำรวจเริ่มสงสัยนะคะอะไรนะไม่มีใครซื้อหาซื้อมาจากไหนอะแล้วคือเราเป็นยังไงผมโปกกันทุกคนใช่ไหมคะผมสั้นเรียนโรงเรียนไทยเนาะทุกคนก็ตัดสั้นเราก็ต้องไปเช่าวิกสรุปก็คือโฟโต้ชูตบ้านเอลี่ก็คือทำให้มันเป็นสายฝอที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วมันออกมาก็คือไม่ฝอแต่แบบกามิกาเซ่ฝอไม่ฝอแต่แบบกามิกาเซ่ฝอและทุกคนอยากดูรูปเขาช่วยส่งรูปให้ดูไหม I will Okay I would love to see it เนี่ยพอลงไฮไฟได้ไลค์อะไรกันแล้วมันก็เริ่มแบบดีใจใช่ไหมแบบ60-70 ไลค์อะไรแบบนี้ก็ดีใจแล้วมัน amazing สำหรับแบบยุคเราก็เลยทำกันทุกอาทิตย์แล้วภาษาอังกฤษก็เริ่มมาอินเนอร์มันก็เริ่มมาภาษาอังกฤษมาได้ยังไงจากไลค์เพราะว่าเราแบบพอมันมีคนไลค์เรารู้สึกว่ามีความเป็นฝรั่ง เราต้องเริ่มพูดจากันคำแรกที่ง่ายที่สุดคือ oh my god เราจะต้องเริ่มทุกคนจะต้องพูดคำนี้ oh my god ก็ทางกูก็พูด oh my god กันเลยแล้วก็เพิ่มผมติชาเลยก็คือแกล้งพูดไม่ชัดอะไรแบบนี้I have a question. You teach your husband Thai. คำยังไงทำไมมาเริ่มมันคือคำสูงส่งป่ะมันคือคำอะไรอะ For example ให้ example หน่อยมันเริ่มอย่างนี้มันเริ่มก็คือเราเป็นคนไทยใช่ไหมเวลาที่เราพูดภาษาอังกฤษที่ต่างประเทศเวลาเราใช้คำไม่น่ารักแบบ this is insane อะไรแบบเนี้ยแฟนเราเขาก็จะมองที่เราแล้วก็แบบว่าพูดอะไรแต่สำหรับเรามันคิดว่าเราคูลเราคิดว่าคูลไงแต่เวลาที่คนที่เขาฟังจริงมันไม่น่ารักคราวนี้เพื่อนสนิทของไอก็เลยไปสอนให้เจพูดคำว่าอีดอกชนีหมาเนี่ยแล้วเวลาที่ไอฟังสามีไอพูดแล้วไอก็รู้สึกแบบว่ามันก็ไม่ใช่เนาะไม่น่ารักมันไม่น่ารักก็เลยสอนคำแรกๆเลยที่จำได้ตอนนี้ที่สอนสามีไปก็คือมารดาแล้วก็คำว่าทันตแพทย์เพราะว่า it was in the morning husband เดินมาถามว่าแม่ไปไหนเราก็เลยบอกว่ามารดาไปพบทันตแพทย์ มันก็เริ่มมาจากจุดนั้นแล้วพอเขา repeat เขาพูดตามมันดูน่ารักมันก็จะฟังดูไพเราะ I love him so much it's so cute แล้วเขารู้คำปกติไหมตอนนี้อยากรู้ไม่รู้ค่ะ
เขาจะพูดคำนี้กับมนุษย์ทุกคนเลยตอนนี้ yes เหมือนเขาหลุดมาจากโลกโบราณหรือเปล่า ใช่แล้วก็มีคนแซวว่าแบบหลุดมาจากวังจุฑาเทพอะไรแบบนี้อย่ายกตัวอย่างคำว่าบุฟเฟ่อาหารที่ลูกค้าบริการตนเองเป็นไงล่ะ สวัสดีทุกท่านวันนี้เชษฐาชันชวนอนุชามารับประทานอาหารที่ลูกค้าบริการตนเอง เธอได้ทำ make history จริง yeah, ๆ สอนฝรั่งคำที่แบบไพเราะสนอหูผัวเขาฉลาดจริง ที่เขาบอกเขาเคลมมาว่าสามีของเขาเนี่ยมี intelligent นะคะ เรียนคำพวกนี้ได้เนี่ยไม่ได้ธรรมดานะเพราะขนาดคุณยังไม่รู้เลยเชื่อไหมบุฟเฟ่แปลว่าอะไรรู้วันนี้พร้อมกันใช่ไหมแล้วตอนนี้เนี่ยช่องทางของยูเนี่ยมันจะเป็นเวไหนยูมีแพลนอะไรอีกไหมอะก็แบบ TikTok อ่ะก็แบบลงคอนเทนต์ลูกสามีแล้วก็ตัวเองอะไรเล็กๆน้อยๆเพราะว่าแบบตอนนี้ก็แบบ busy แบบ doing business Yes What's your business babe I love when a girl has their own business นะ Thank you baby so what I'm doing right now is vegan supplement This one tada นี่ So this one the brand is lovely got a glow ปกติยูแบบชอบแบบทานอาหารเสริมอะไรอย่างงี้เปล่าชอบไอชอบกัมมี่อยู่แล้วด้วย ยูชอบกัมมี่ด้วย เพราะมันหนึ่งมันอร่อยสองมันกินง่าย Yeah Why not right อันนี้ทำกัมมี่ของอยู่เป็นยังไงอะไรยังไงก็อย่างที่ยูพูดเลยอร่อยกินง่ายกินแต่ว่ามีแบบส่วนผสมดีๆแล้วแบบเราไม่รู้สึกว่าเรากินแล้วมันเป็นแบบอุ๊ยอาหารเสริมอ่ะแบบอุ๊ยdon't wanna take อะไรแบบเนี้ยแบบวันนี้รู้สึกแบบอุ๊ยอยากจะเทคจังเลยอะไรแบบนี้ให้มันตอบโจทย์อุ๊ยเป็นรูปหัวใจด้วยอ่ะติชมมาได้เลยว่าแบบรสชาติอะไรเป็นยังไงอร่อยใส่อะไรเข้าไปด้วยมีไบโอตินมีวิตามินซีไปเลยนะทำไมไบโอติน 100% วิตามินซี 100% นะ Yeah because we want it to be 100% ไงแต่เราก็ยังแบบคงรสชาติให้แบบอร่อยแต่หมายถึงว่าในลูกนึงก็แบ่งคนละครึ่งนึงใช่ไหม No วันหนึ่งต้อง2 เม็ดเพื่อให้ได้ 100% ต้องกินวันละ2 เม็ดYeah ไปติดตามได้นะคะที่ lovely gotta glow ดีมากเลยค่ะก็มี business เป็นตัวนี้ Yes แล้วก็ไปติดตามใน TikTok ได้นะคะ TikTok ชื่ออะไร TikTok นะคะ The Black Thai Event หรือว่าถ้าเป็นสำเนียงไทยก็ The Black Thai Event นี่ก็ได้ค่ะเขายังรู้นะว่าเขาพูดใครคำแรกเดี๋ยวคนไม่รู้ เขาก็เตรียมตัวใจมาอยู่นะเพราะครั้งแรกเขาก็คิดว่ามึงน่าจะจับฟังไม่ออก Why did you decide to move back baby เป็น situation ของฉันไม่อยากเอาไปแบบรวมกับของคนอื่นนะคะของคนอื่น different ไม่เป็นไรเรา different กันได้แต่ในของชอกับเจอ่ะคือชอเคยเป็นแอร์แล้วเวลาเป็นแอร์อ่ะคุณต้องออกไปไหนก็ไม่รู้อ่ะบินไหนก็ไม่รู้แล้วเราไม่ได้อยู่กับคนที่เรารักอันนี้คือไม่ตอบโจทย์เราก็เลยหยุดทำงานดีกว่าแล้วก็ย้ายมาอยู่ประเทศไทยดีกว่าโอเคแต่เราตั้งเป้ากันไว้ว่าหลังจากที่คลอดลูกอ่ะแน่นอนต้องย้ายแน่นอนเวลาเป็นสิ่งสำคัญในครอบครัวเรามาก time is like everything like แต่ละ family อาจจะมีเขาเรียกไงนะตัวเองแบบ priority ไม่เหมือนกันเจกับเราก็เลยคุยกันแล้วว่า 100% ต้องกลับมาอยู่ประเทศไทยเพราะว่ามันเป็นเมืองที่ดีมีความสุขในเรื่องอาหารแล้วก็ affordable yeah you can have like nice condo แล้วก็จะได้ใช้เวลาอยู่กับลูกเพราะว่าเจเขาตั้งใจไว้เลยว่าเขาจะ homeschool บุตรธิดาแล้วก็อยากจะใช้เวลาอยู่กับแฟนแล้วก็ลูกเยอะๆก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะฝากติดตามนะฝาก subscribe like นะคะคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะคะเพราะทีมงานเราตั้งใจมากแล้วก็ฝากช่องทางได้เลยจ้ะOkay, my Instagram is @shawjuju so HAWJUJU ขอเวอร์ชั่นสำเนียงไทยค่ะนะคะ Instagram นะคะชอจูจูนะคะก็ SSAWJUJU นะคะนี่มันมี2เวอร์ชันนะคะก็ไปติดตามนะคะแล้วก็ TikTok นะคะ The Black Thai Event หรือว่า The Black Thai Event นะคะก็ติดตามได้นะคะแล้วก็ฝากแบรนด์สุดท้ายละ Yeah so แล้วก็ฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะคะ Lovely Gotta Glow ก็เป็นvegan supplement นะคะทุกคนเป็นอาหารเสริมที่เป็น vegan แล้วก็ดีต่อร่างกายโดยที่ชอตั้งใจทำให้มันทานง่ายไม่เดือดร้อนสัตว์แล้วก็ไม่เดือดร้อนแบบท้องของเราอะไรแบบนี้ก็คือเกี่ยวกับร่างกายง่ายแล้วก็มีทั้งแบบไบโอตินและวิตามินซีด้วยเนาะ Yeah Thank you นะคะขอร้องเลยช่วยแชร์กันเยอะๆนะคลิปนี้แล้ว Flow Day ล่ะThis is flow days นี่เลยไม่คือฉันนะแบบชอบมานานแล้วอะไรที่แบบเกี่ยวกับการรักโลกแต่ก็ต้องยอมรับนิดนึงว่าฉันก็แบบ
ไม่เคยมาก่อน อ่า ฉันก็เลยแบบ2 จิต 2 ใจ แล้วฉันก็เลยแบบใช้ผ้าอนามัยปกติมาเรื่อยมา แล้วก็มาเห็นคนไทยคนแรกที่ขายแล้วก็อธิบายเป็นภาษาไทยให้มันเห็นแบบชัดเจนว่าเฮ้ยมันไม่ได้ทำให้เจ็บกีนะแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้แบบกียูใหญ่หรืออะไรแบบเนี้ยวันนี้แหละก็เลยมาขอของเขา อันนี้อธิบายนิดนึงนะคืออย่างที่ยูพูดเลยมัน sustainable ตรงที่ว่าใส่เข้าไปแล้วล้างเททิ้งเทไปมันทิ้งล้างทำความสะอาดแล้วใส่เข้าไปใหม่ได้ซึ่งน้องแบบขอโชว์นะคะเนี่ยเป็นซิลิโคนทางการแพทย์คือ it's very soft you know so you like just do this and it goes in to your vajayjay yeah and then it opens ก็เลย absorb แบบว่า period ได้แล้วถอดออกก็คือแบบกดก้นถ้วยมาอย่างนี้เททิ้งเลยอย่างนี้ ใช่ แล้วมันก็คือลดขยะไปได้เยอะเพราะว่าสาวๆรู้ไหมว่าเราใช้ผ้าอนามัยแล้วแบบ มันแย่มากต่อโลกอ่ะขยะมันเยอะมากจริงๆแล้วบางคนแบบว่าอุ๊ยฉันไม่ได้ใช้เยอะนะแต่ว่าถ้าเกิดยูไม่เปลี่ยนบ่อยๆอ่ะมันเหม็นได้ไงเคยเป็นไหมผู้ช่วงประจำเดือนจะมีกลิ่นพิเศษใช่ปะใช่ค่ะใช่เจอแบคทีเรียเจอความร้อน ตายแล้วแสดงว่าแบบนี้ไม่โดนแอร์ ไม่โดน air เพราะมันอยู่ข้างใน your body เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ถ้วยทำไมไม่มีกลิ่นเลยนี่ ดีมาก ขอบคุณลองเลย I don't think you have a problem ถ้าเกิด your man have a big hand yeah ไปสนับสนุนนะคะได้ทั้ง lovely นะคะ lovely gotta glow แล้วก็ flow days ฝรั่งกับคนไทยยูว่าอะไรที่แตกต่างกันในการแบบอรรถรสในการมีเซ็กส์ถ้าให้ฉันคิดนะฉันในความคิดฉันคิดว่าเท่าที่ฉันดูมาจากทีวี คนไทยกับเกาหลีเอาคนไทยกับเกาหลีด้วยได้ไหมเขาชอบแกล้งล้มแล้วจูบ แต่ถ้าเป็นฝรั่งแล้วเขาจิกหัวแล้วมาจูบเลยฉันก็คิดว่าอย่างนั้นน่าจะดีกว่า คนไทยเวอร์คนไทยเวอร์ตอนนี้ What about you ขอเคี่ยวคนไทยเท่าเดียวขอเวลาเคี่ยวคนไทยเท่าเดียวเป็นยังไงล่ะคนไทยล้มแล้วจูบไหมล่ะใครล้มแล้วจูบคอมเมนต์เลยนะเขาเห็นหมดนะตามช่อง3ช่อง7อ่ะ yeah you guys ชอบแบบล้มแล้วก็จูบแล้วก็แบบค้างไว้อย่างเงี้ยแล้ว you guys จะไม่ทำอะไรต่ออ่ะคนไทยมาเคลียร์คอมเมนต์ไว้ล้มแล้วจูบเนี่ย